นะครับแต่ละทีมเก่งเหมือนกันหมดนะครับน้องบอบี้ไผ่ก้านไผ่นะประเดี๋ยวนี้มันจะก้านอยู่ในกรรมการหรือเปล่าเน็ตสนาเดชเป็นว่าของอำเภอแม่ทะนะครับ